มม่ามาพักร้อน1 อาทิตย์นี้ได้อะไรหลายอย่างมากเลยทุกคนเลยอยากเอามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะบางครั้งร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ได้ต้องการความพยายามให้มากขึ้นแต่ว่าเราต้องหัดให้ร่างกายเรามีการหยุดพักบ้าง1 อาทิตย์ที่ผ่านมาได้นอนหลับสบายได้กินดีได้ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติได้เสียงหัวเราะนะได้หัวเราะได้อยู่กับปัจจุบันจริงๆผลลัพธ์ที่ได้จริงๆเลยก็คือสมองแอมมันโล่งมากร่างกายสดชื่นแล้วที่สำคัญก็คือความเครียดของแอมมันลดลงแล้วก็ยังมีพลังงานได้ชาร์จแบตเต็มที่เพื่อจะกลับไปทำงานอีกครั้งอย่าเราให้ร่างกายส่งสัญญาณว่าเราเหนื่อยจนเกินไปดังนั้นการพักผ่อนแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เรามีสุขภาพดีได้แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ